สวัสดีชาวเน็ตชั้นสูงผู้อาศัยอยู่บนยอดเขาน้ำแข็งชาววายที่นั่งจิบรันดีอยู่บนเรือสำราญที่กำลังมึนเดินโซเซกันอยู่บนเรือทุกท่านนะครับวันนี้ยังอยู่กับแฮชแท็กไบเวนเกิดก่อนอื่นเลยเนี่ยทุกคนได้ดูคลิปนั้นแล้วใช่ไหมครับที่ผมอัพไปเมื่อตอนประมาณตี 2 ตี 3สักอย่างหนึ่งฮะคลิปทำอาหารของไบรท์และวินนะครับประเด็นแรกที่จะมีคำถามตั้งคำถามเลยยังไงก็ต้องตั้งอยากรู้มากว่าสิ่งที่วินพูดในระหว่างการทำอาหารนั้นที่วินพูดว่าผมต้องตักข้าว2ถ้วยครับ1 2เพราะกินกัน2คนตักข้าวใส่หม้อ2ถ้วยประเด็นคือกินกับใครใช่ไหมเพราะวินบอกว่าต้องหุง2ถ้วยเพราะกิน2คนประเด็นคือกินข้าวกับใครอยากรู้นี่นะครับทาน2คนนะครับเราก็จะใช้ประมาณ2ถ้วยนี่นะครับทาน2คนนะครับเราก็จะใช้ประมาณ2ถ้วยใครรู้ช่วยตอบผมด้วยนะฮะทีนี้เรามาพูดถึงโมเมนต์หนึ่งที่แบบเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะครับที่มันอยู่ในไลน์ของ Lazada ใช่ไหมครับที่มีพี่ป๋องแล้วก็พี่ดาด้าเป็นพิธีกรในวันนั้นมาถึงการเล่นเกมกันเนี่ยที่มันเป็นเกมใบ้คำอ่ะมันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ไบรท์และวินเนี่ยได้ใบ้คำกันคำแรกที่เขาใบ้นั้นก็คือคำว่ามวยปล้ำผมยังนึกไม่ออกเลยนะว่ามวยปล้ำเนี่ยผมจะใบ้ท่าทางยังไงให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเข้าใจได้ทีนี้ก็มาถึงช็อตที่ไบรท์เนี่ยเป็นคนทายส่วนวินเนี่ยเป็นคนใบ้ถูกไหมครับพอวินประจำตำแหน่งปุ๊บประโยคแรกที่วินถามคือผมใบ้ใช่ไหมใช่ลูกนั่นแหละเป็นคนใบ้ครับ คือกระตุยอะตลอดอะโป๊ะตลอดเลยกระตุยอะไรเนี่ยคือคำว่ามวยปล้ำเลยครับคำแรกที่กระตุยใบ้คือทำไมครับชกลมไปข้างหน้าฟึดแล้วก็พางพูดไปว่ามวย ผมได้ยินผิดนะผมว่าผมได้ยินไม่ผิดนะมันใบ้ยังไงวะเนี่ยเราไบรท์เนี่ยก็เอ่ยคำว่ามวยขึ้นมาดังๆมวยครับแล้วก็ไปต่อในคำที่2คำที่2เนี่ยก็คือคำว่าปล้ำอาการกิริยาที่วินแสดงในตอนนั้นคือเอามือชู2ข้างไปด้านหน้าระหว่างเอวแล้วก็ดึงมือเข้าหาลำตัวพร้อมกับเด้งเอวเข้าไปข้างหน้าฟึดวินทำอะไรอยู่ แต่ที่มันพีคกว่านั้นคือท่านี้ไบรท์เดาถูกและแปลบอกว่าปล้ำมวยปล้ำคือผมยังคิดไม่ได้เลยอะท่าทางที่จะแปลว่าปล้ำเนี่ยทุกคนลองคิดดีว่าคุณจะใบ้คำนี้ยังไงให้อีกฝ่ายเข้าใจผมนี่ก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะผมใบ้เหรอเนี่ยมวยฮะมวยปั๊บผมใบ้เหรอเนี่ยมวยมวยปั๊บจริงๆวันนี้มีวันนี้มีประเด็นหนึ่งนะครับที่อยากจะมาคุยกันยาวๆเลยที่ฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับมีการไลฟ์สดกันระหว่างไบรท์วินแล้วก็ช่องที่นั่นนะครับตัวแทนช่องที่นั่นแล้วก็รวมถึงสื่อพิมพ์ต่างๆเว็บไซต์ต่างๆของเซเลบริตี้ที่นั่นเน็ตไอดอลต่างๆเนี่ยก็จะได้เข้ามาถามคำถามเกี่ยวกับไบรท์วินมีผู้หญิงคนนึงฮะผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ฉลาดมากและเก่งมากผมต้องชมเขาด้วยนะครับเขาสามารถงัดความลับของไบรท์วินที่ไม่มีใครเคยงัดมาได้เลยแม้แต่พิธีกรในประเทศไทยก็ไม่สามารถงัดความลับนี้ออกมาได้แต่เธอทำได้อะเธอทำได้ปรบมือให้เธอหน่อยสิครับเธอเก่งมากจริงเธอเก่งยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะคือวันนั้นเนี่ยก็มันจะมีประโยคก่อนหน้าที่เธอถามแหละเธอก็จะถามเกี่ยวกับไบรท์วินนี่แหละก่อนหน้าแต่มันพีคที่คำถามที่2ของเธอครับคำถามที่2ของเธอเนี่ยเธอถามว่า Probably more fans will send you fan art now. Okay, for my second question, in Together, time did everything. ในซีรีส์ Together ทายและสารวัตร
แกล้งเป็นแฟนกัน ถ้าในชีวิตจริงจะแกล้งเป็นแฟนกับคนที่ชอบแบบในซีรีส์ไหม หรือว่าจะลองเล่าเรื่องที่คุณทำเรื่องน่าอับอายให้คนที่ชอบคนนั้นก็ได้นะคะ คืออย่างไรแล้วแต่เลยค่ะ คนที่ชอบใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ คุณจะทำให้คนพิเศษนั้นชื่นชอบได้อย่างไร หรือเล่าเรื่องจริงๆเลยก็ได้นะคะ ถ้าอยากจะเล่ามัน ผมจะไม่แค่ขอให้เขาแกล้งเป็นแฟน ผมหรอกครับ ผมน่ะชอบเขา ผมน่ะจะขอเขาเป็นแฟนกับเขาจริงๆเลยครับ Same answer. เดี๋ยวก่อนที่เราจะข้ามไปนะครับ เดี๋ยวเราจะรีภาพสังเกตอะไรบางอย่าง ทุกคนตอนนี้เห็นสังเกตอะไรบางอย่างไหมฮะ สังเกตอะไรบางอย่างไหมฮะ ช็อตนี้นะครับ ในระหว่างที่วินตอบเนี่ยไบร์ทเนี่ยจ้องวินตลอดเวลาเลย แล้วมีอยู่โมเมนต์หนึ่งนะครับ วินหันสบตาไบร์ทแล้วไบร์ทก็ทำหน้าเขินด้วยนะครับ เป็นช่วงเวลาสั้นๆเสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง I'm not gonna ask him to be my fake boyfriend. If I like him, I'm gonna ask him to be my real boyfriend. Yeah.แล้วก็ไบรท์เนี่ยก็หัวเราะแบบมีอินเนอร์ครับทุกคนหัวเราะแบบมีอินเนอร์อีกแล้วนะท่านผู้ชม เราเคยเห็นเสียงหัวเราะแบบนี้มาก่อน Yeah. ที่อยู่บนโซฟาครับ Same answer. คำตอบเดียวกันเลยครับ Same answer. หลังจากนั้นเนี่ย Do you have any tips สาวน้อยผู้ชังฉลาดเนี่ย on เธ how อก็ขยี้ต่อครับ แล้วจะทำอย่างไรดี จะขอเขาคนนั้นเป็นแฟนแบบไหน อย่างไรครับ และในระหว่างนี้คือไบรท์และวินเนี่ยก็เงียบเลยนะครับ อึ้งไปต่อไม่ถูกทั้งคู่เลยครับ ตอนนี้เนี่ยคือสังเกตได้ชัดๆเลยนะครับ นอกจากความเงียบแล้วเนี่ย ก็จะมีความเขิน บวกความอึ้ง บวกความหน้าแดง โดยเฉพาะไบรท์ตอนนี้หน้าแดงมากเลยนะครับ ดูสังเกตดูนะครับ หน้าแดงและเลือด Just say it. Just be straightforward. Yeah. But only if you want to. I'm fine. ฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ถ้าไม่อยากตอบก็บอกนะ ไม่เป็นไร ผมคงจะเข้าไปใกล้ สนิทสนม Just be straightforward. ตีสนิท พูดคุยอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ Just say it. Just be straightforward. แล้วก็ขอเป็นแฟนเลยใช่ไหมคะ Yeah. Thank you, Giselle. Thank you so much. Bye. เห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ไบรท์และวินพยักหน้าเล็กๆครับ ก่อนเธอคน I นั้น will do the same. จะพูดว่าโอเค I'll take your Okay. advice. Win. อะไรเอ่ย หน้าแดงเป็นลูกตำลึงกิ้ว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 ก็ไบรท์กับวินนะสิ ทุกคนคือไบรท์เจอวินลุกคืบอย่างหนักหน่วงกลางรายการสดไบรท์ถึงกับเสียหลักเลยทุกคนเห็นไหมเสียหลักไปเลยเจอคำถามนี้เสียหลักไปเลยเก่งมากสาวน้อยฮีโร่แห่งฟิลิปปินส์เธอสามารถงัดคำตอบที่ไม่มีใครเคยงัดได้มาก่อนเอาละเว้ยเฮ้ยเอาละเว้ยวินมันเอาเรื่องเว้ยแถวบ้านนะแบบนี้เขาเรียกว่าจีบกันซื่อๆต่อหน้าต่อตาประโยคที่เพิ่งพูดเมื่อครู่นี้นะฮะวินกำลังแอบบอกรักไบรท์อยู่หรือเปล่าฮะทุกคนผมขอตั้งคำถามฮะไม่รู้ใครจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะถ้าสมมุติผมเป็นไบรท์นะครับป่านนี้นะผมนอนฝันหวานกอดหมอนข้างอมยิ้มที่ห้องวินนายมันแมนมากนี่แหละวิถีชีวิตแห่งลูกผู้ชายวินรักก็บอกรักชอบก็บอกชอบอย่าไปกลัวลุยโว้ยวินแมนสุดๆบอกรักไบรท์แมนสุดๆและถัดมานะครับวันนี้เราจะพูดถึงโมเมนต์เหมือนแบบบาดใจเจ็บอกจุกอกอะไรแบบนี้นะครับเป็นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในรายการของคู่ไหนใช่เลยพี่ต้นหอมกับพี่นุ้ยเป็นพิธีกรนะครับคือผมสงสารกระตุ๋ยจังเลยอ่ะ
คือมันเป็นคำถามที่ถามว่าชอบคนอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าใช่ไหมครับในระหว่างที่ไบรท์กำลังตอบเนี่ยไบรท์ตอบว่าคนชอบคนอายุมากกว่าส่วนใหญ่จะเจอแต่คนอายุมากกว่าในระหว่างที่ไบรท์กำลังเล่าถึงการคบที่ผ่านมาเนี่ยได้คบคนอายุมากกว่ายังไงในสมัยไหนยังไงเนี่ยณโมเมนต์นั้นน่ะวินมองมาที่ใบหน้าของไบรท์ตาละห้อยคอตกอ่อนๆกลืนน้ำลายเบาๆอย่างละเหี่ยใจคือน่าสงสารมากอ่ะสายตาที่วินนั่งฟังไบรท์เล่าถึงชอบคนที่อายุมากกว่าคือแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบในใจคือแบบคงประมาณว่าถ้าเป็นเรานะเราจะคงจะพูดว่าประมาณว่าเด็กกว่าแล้วไงวะเด็กก็มีความรู้สึกนะเว้ยเด็กกว่าก็มีหัวใจนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยทำไมรักเด็กไม่ได้หรือไงต้องรักคนที่อายุมากกว่าอย่างเดียวเหรอถ้าเป็นวินเราอยากจะตะโกนลองกล้องแหกปากแหกคอออกมาตรงนั้นมากเลยว่าทำไมมองมาที่ฉันสิฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้ถึงแม้ฉันอายุน้อยกว่าเป็นเด็กกว่าไม่ได้แก่กว่าฉันก็มีหัวใจนะนี่คือสายตาที่วินบอกไบร์ทในขณะที่นั่งข้างๆและมองไปที่ไบร์ทตอนที่ไบร์ทเล่าว่าชอบคนอายุมากกว่าน่าสงสารกระตุยจังเลยอ่ะโจไม่เป็นไรนะลูกกระตุยและมาถึงคำถามมีคำถามหนึ่งที่เป็นคำถามที่ค่อนข้างเจ็บปวดสำหรับกระตุยที่สุดเลยนะครับถามคำถามที่ว่าถ้าไม่ได้คู่กันเนี่ยไบรท์วินเนี่ยถ้าไม่ได้คู่กันแล้วเนี่ยในวันนี้อยากเป็นคู่จิ้นกับใครความเจ็บปวดมันอยู่ตรงนี้นี่เองตอนที่ไบรท์เนี่ยตอบว่าอยากเป็นคู่จิ้นกับเฟยตอนนั้นเองวินหันขวับมองตาขวางทันทีคือแบบหันขวับแล้วแบบตาขวางเลยนะเหมือนแบบไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าไบรท์จะเอ่ยปากอยากเป็นคู่จิ้นกับคนอื่นนอกจากตัวเองคือวินคงตกใจและหันขวับมองเลยอะก่อนไบรท์เนี่ยจะเปยต่อว่าผมอยากเป็นคนถูกดูแลบ้างและทีนี้มาถึงช่วงของวินที่วินจะต้องตอบคำถามนี้เช่นเดียวกันในขณะที่วินกำลังตอบว่าอยากคู่กับคนอื่นนั่นเองจู่ๆก็มีเสียงของไบรท์แหลมเข้ามาแทรกขวางคอทันทีอยู่กับพี่พร้อมกับเอนตัวกระซิบข้างวินเบาๆอยู่กับพี่ยังไงไบรท์หวงเหรอยังไงกันแน่ทีตัวเองลวกคู่กับเฟยได้แล้วทีน้องจะตอบคนอื่นคือไบรท์ไม่ยอมให้ตอบยังไงหวงก็บอกมาหวงออกหน้าออกตามากเป็นกระบุงเลยพ่อคุณยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยยังพูดต่อพร้อมกับจ้องตาเข้มมาที่วินไม่เอาคนอื่นอยู่กับพี่เนี่ยไบรท์พูดแบบนี้วินเนี่ยหันมองตาไบรท์เลยเลี่ยงคำตอบไม่เอ่ยชื่อใครทั้งนั้นไม่เอ่ยชื่อใครเลยเลี่ยงคำตอบนี้แทนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างใช่ไหมครับสังเกตเห็นอะไรกันไหมครับทุกคนไบรท์กลัวเรื่องความเจ็บปวดเกี่ยวกับเรื่องของความรักมากและสิ่งที่วินกำลังจะพูดออกมานั้นมันคือความเจ็บปวดของไบรท์ครับทุกคนไบรท์ไม่อยากฟังว่าวินอยากจะไปเป็นคู่จิ้นกับคนอื่นนอกจากตัวของไบรท์เองคือถ้าวันนั้นวินเอ่ยชื่อใครสักคนนะคำตอบเรื่องที่วินอยากคู่กับคนอื่นเนี่ยจะทำร้ายไบรท์ทำให้ไบรท์เจ็บปวดไปตลอดเลยครับทุกครั้งที่ไบรท์หวนนึกถึงคำตอบนี้ของวินมันจะก้องอยู่ในหัวไบรท์ตลอดขอบคุณวินมากๆด้วยนะครับที่ปกป้องความรู้สึกนี้ของไบรท์เอาไว้หนูเป็นสุภาพบุรุษมากเลยนะลูกหนูรู้ป่ะหนูแมนมากเลยนะลูกกล้าเลี่ยงคำตอบนี้เพื่อไม่ให้ไบรท์รู้สึกเจ็บปวดเห็นไหมไบรท์ว่าวินเนี่ยรักไบรท์มากแค่ไหนทำเพื่อไบรท์มากเท่าใดยอมทุกอย่างเพื่อให้พี่เนี่ยรู้สึกแบบสบายใจไม่รู้สึกเจ็บปวดสิ่งที่วินทำทั้งหมดเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับไบรท์รู้ไหมครับว่าเพราะอะไรเพราะวินรักไบรท์มากไงเพราะวินเขารักไบรท์มากความรู้สึกเล็กๆน้อยๆพวกนี้เขาแคร์หมดทุกอย่างและนี่แหละครับก็คือความรักของไบรท์และบินในค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับชาวไทย
ทุกคน